ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ขับสนุกไซส์มินิประหยัดราคาไม่แพงมากคุณดูถูกคลิปแล้วฮะแต่ว่าคำว่าราคาถูกกับคำว่าคุ้มค่าเนี่ยมันคนละความหมายกันเดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบกันดีกว่าครับโยกต่อด้วยสำหรับรถ Suzuki Swift คันนี้ผมรู้สึกว่าเขาเป็นรถที่มีหน้าตาเหมือนคนที่เป็นนิสัยขี้เล่นแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆน่าคบหานะครับมันเป็นเพราะการที่เขาทำเส้นสายของหลังคาเนี่ยฮะที่วาดมาประจบถึงฝาท้ายและการย้ายแฮนด์จากด้านข้างเนี่ยขึ้นมาด้านบนตรงนี้ทำให้รถคันนี้เนี่ยดูมีคาแรคเตอร์สูงแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยครับผมภายนอกยอมรับว่ามันเป็นรถที่เด่นมากแต่พอมาดูภายในเหมือนกับ Suzuki ใช้งบหมดไปแล้วกับข้างนอกสำหรับภายในนะครับเห็นเป็นรถเล็กๆแบบนี้แต่รู้สึกกว้างขวางองโถงแต่เรื่องวัสดุเนี่ยก็เป็นตามระเบียบตามธรรมเนียมของเซกเมนต์เลยฮะพลาสติกแทบทั้งคันแต่ที่ไม่ใช่พลาสติกก็จะเป็นตรงพวงมาลัยตรงนี้ซึ่ง2ตัวท็อปเนี่ยก็จะหุ้มหนังมาให้ด้วยแล้วในพวงมาลัยก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันควบคุมฟังก์ชันตัวรถได้แล้วก็มีตัว Cruise Control ให้ด้วยทีนี้เขาดีไซน์ออกมาเป็นแบบท้ายตัดใช่ไหมฮะมันก็เวลาเข้าออกตัวรถเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายเป็นพิเศษแล้วเวลาควงซ้ายควงขวาเนี่ยมันก็จะไม่ติดขาอ่อนเรานะครับส่วนพวงมาลัยก็ปรับได้4ทิศทางครับขึ้นลงเข้าออกแต่ก็เสียดายอย่างหนึ่งครับที่คันนี้เนี่ยภายในก็ทำออกมาโล่งมากแต่มันก็จะไม่มีที่พักแขนนะครับเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันต่างๆภายในห้องโดยสารกันดีกว่าครับตรงกลางมี AUX USB และ 12 โวลต์ข้างใต้โยนของได้เล็กน้อยแต่เสียดายที่วางแก้วไม่มีเขี้ยวจับข้างประตูมีล็อกขวดและช่องเอกสารก็ขนาดทั่วไปครับระบบ Infotainment ตัวท็อปได้เป็นหน้าจอ 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay แต่ตามสเปคไม่มี Android Auto สำหรับระบบตัวติดรถถึงจะไม่ลื่นที่สุดแต่เมนูไม่เกะกะมากเลือกใช้กันได้ตามใจชอบเลยครับผมตั้งแต่ตัว GLX ขึ้นไประบบแอร์จะได้เป็นระบบออโต้และได้ไฟ LED มี Daylight พื้นที่โดยสารถือว่าเหลือเฟือนะฮะทั้ง Leg Room แล้วก็ Head Room ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ผมขับนะครับตัวผมก็สูงประมาณ178 เซนติเมตรทีนี้เนี่ยตรงกลางก็เป็นรถขับหน้าเนี่ยเขาเพลาขับจะไม่สูงทำให้ผมคิดว่าถ้าผู้โดยสารประมาณ3คนและเขาตัวไม่ใหญ่มากเนี่ยก็น่าจะนั่งกันพอนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีที่วางแก้วให้อันเดียวไม่มีที่ล็อกและข้างประตูใส่ขวดน้ำได้ไม่ถึงลิตรสำหรับท้ายรถของคันนี้ครับพื้นที่เก็บของถ้าเป็นปัจจัยสำคัญเนี่ยไปมองคันอื่นได้เลยเพราะค่อนข้างเล็กมากและในโบรชัวร์เนี่ยเขาบอกเลยนะฮะว่าเป็นระบบเกจไฟฟ้าแต่จริงๆเนี่ยก็เป็นแกนโชคธรรมดาไอตัวที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยแค่ปุ่มนี้นะฮะไม่ใช่มอเตอร์ไฟฟ้าในการขันออกขึ้นให้ด้านท้ายเราใส่กล่อง Subscribe ขนาด60 ลิตรได้2กล่องแต่ถ้าพับเบาะก็จะได้สูงสุด5กล่องหลังจากที่ว่ากันมาทั้งหมดก็เหลือเพียงการเอารถออกไปขับความรู้สึกที่เขาบอกว่าขับแล้วสนุกนักสนุกหนาเนี่ยผมคิดว่าก็สนุกจริงๆครับเห็นด้วยคือผมไม่แปลกใจเลยที่ Super Eco Series เนี่ยเขาเอารถคันนี้ไปเป็นแพลตฟอร์มแต่งต่อนะฮะพวงมาลัยเนี่ยความแม่นยำดีมากๆน้ำหนักเนี่ยผมให้ว่ากำลังดีเลยฮะไม่ลื่นไปไม่หนืดไปทีนี้เนี่ยเวลารถมันน้ำหนักเบาเนี่ยมันจะรู้สึกคล่องตัวมากแล้วยังทำให้เบรก4ล้อเนี่ยดิสเบรก4ล้อเนี่ยทำงานด้วยออกมาดีขึ้นไปอีกนะครับผมช่วงล่างถือว่าเขาจัดมาในเกณฑ์สปอร์ตให้ความนิ่มได้ให้ความเกาะถนนให้ความหนึบได้เนี่ยกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าจากที่ลองแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนกำลังขับรถสปอร์ตคูเป้ของยุโรปราคา3 ล้านอะไรอย่างนี้เลยก็ว่ากันได้เรื่องเครื่อง0 ถึง 80ช่วงต้นๆพวกนั้นนะฮะทำงานไม่มีปัญหาแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ต้องยอมรับว่าเป็นอีโคคาร์ที่เวลาเกิน80ไปแล้วเนี่ยก็เริ่มจะรู้สึกเหมือนคนเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วนะฮะเริ่มแผ่วปลายตรงนั้นแล้วถ้าคนไม่ถูกใจเกียร์ CVT คันนี้เนี่ยไม่มีทางเลือกเป็นเกียร์แมนนวลหรือว่าเกียร์ออโต้ให้นะครับก็ขออธิบายตัวเองนิดนึงคือเกียร์ CVT เนี่ยมันเวลาอยู่ในเครื่องแล้วมันจะหอนๆนะครับผมก็รู้สึกว่าการที่ได้เป็นเกียร์แมนนวลหรือเกียร์ธรรมดาเนี่ยน่าจะรู้สึกเป็นธรรมชาติมากกว่านี้แล้วก็จะรู้สึกดีกว่านี้ด้วยโดยรวมโดยสรุปแล้วผมว่ามันเป็นรถที่ขับดีขับสนุกแหละครับ
แต่ต้องขอเบรกไว้ก่อนเพราะเรามีเรื่องต้องคุยกันแล้วก็มาถึงจุดที่ผมเริ่มจะแยกทางกับรถคันนี้นะครับเป็นเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยรถคันนี้เนี่ยด้อยมากๆที่ตัวท็อปเนี่ยไม่มีเบาะหนังไม่มีไฟออโต้ไม่มีที่ปัดน้ำฝนออโต้ไม่มีกล้องถอยหลังไม่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังและกระจกออโต้เนี่ยก็แค่ขาลงเท่านั้น1 2 3คือผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าคู่แข่งเนี่ยเขาจัดเต็มเปรี้ยมาให้ทุกอย่างขนาดนั้นแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเขามี 2-3 อย่างแน่นอนแต่ก็จริงฮะที่บางอย่างเราสามารถไปติดเพิ่มได้ไปแต่งเพิ่มได้แต่ก็เป็นภาระที่เราต้องทำอยู่ดีแล้วก็การสนับสนุนตัวซัพพอร์ตตัวเครื่องมือเล็กน้อยพวกนี้ก็ไม่ใช่จากศูนย์ก็ต้องไปเสี่ยงดวงกันเอาเองอีกทั้งถ้าเกิดว่าพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณมองที่อื่นได้เลยทำให้ผมคิดว่าเนี่ยซูซูกิเขามีรถที่มีศักยภาพสูงรูปลักษณ์น่าดึงดูดการขับขี่ที่ให้ความมั่นใจได้ราวกับรถ3 ล้านแต่การจัดอุปกรณ์และวัสดุของคุณทำให้ผมต้องคิดยอกย้อนไปถึงการชั่งน้ำหนักข้อดีและข้อเสียของรถคันนี้ทำให้หลังจากที่ว่ากันมาทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าควรซื้อถ้าชอบรถลุคแบบนี้อยากได้รถขับดีๆและโอเคกับอุปกรณ์ที่ค่อนข้างด้อยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับวิดีโอนี้คิดยังไงกับ Suzuki Swift กดไลค์ถ้าเห็นด้วยกับผมคอมเมนต์บอกผมได้ถ้าคิดต่างหรือถ้าไม่ชอบก็กด dislike ได้ไม่ว่ากันกด subscribe ถ้ากำลังเลือกซื้อรถเรามีวิดีโอแนะนำการซื้อเข้าใหม่เรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ